มีความเคลื่อนไหวจากทางด้านวาเลนตินา มัตวิเยนโกประธานวุฒิสภาของรัสเซียนะครับซึ่งเป็นสมาชิกสภาความมั่นคงแห่งชาติแล้วเธอนั้นเนี่ยครับก็เป็นประธานวุฒิสภาของรัสเซียด้วยนะครับได้ออกมาบอกนะครับว่ากรณีที่ทางด้านสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยผ่านร่างกฎหมายฉบับหนึ่งขึ้นมาเพื่อที่จะยึดทรัพย์ของรัสเซียเนี่ยไปให้กับยูเครนซึ่งตอนนี้เนี่ยตะวันตกเองนั้นเนี่ยได้มีการยึดทรัพย์ของรัสเซียเอาไว้เนี่ยจำนวน$300,000 ล้านสหรัฐถูกแช่แข็งเอาไว้เจ้าหน้าที่สหรัฐหลายคนเสนอไอเดียให้ยึดทรัพย์เหล่านี้เนี่ยไปช่วยเหลือยูเครนซึ่งเธอก็บอกนะครับว่าเราก็มีคำตอบที่เตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้วเราได้เตรียมร่างกฎหมายเอาไว้ฉบับหนึ่งและพร้อมนำเข้าสู่การพิจารณาทันทีเพื่อเป็นการตอบโต้แก้แค้นเมื่อนั้นพวกยุโรปจะเป็นฝ่ายสูญเสียมากกว่ารัสเซียเธอเตือนเนี่ยครับว่าวิธีการที่กระทำแบบนี้เนี่ยแน่นอนว่ามันจะทำให้ฝั่งของรัสเซียนั้นจะต้องมีการตอบโต้อย่างหนักหน่วงที่ผ่านมานั้นเนี่ยครับปูตินชี้ว่าตะวันตกเนี่ยได้ประกาศสงครามเศรษฐกิจกับรัสเซียขณะเดียวกันนั้นก็โอ้อวดว่าเศรษฐกิจของรัสเซียนั้นแข็งแกร่งและยืดหยุ่นพอซึ่งสะท้อนให้เห็นจากตัวเลขการเติบโตที่สูงขึ้นถึง 3.6% ในปีที่ผ่านมาและนั่นเท่ากับว่ามาตรการการคว่ำบาตรของตะวันตกนั้นยังไม่อาจปิดกั้นการค้าของรัสเซียได้จริงครับส่วนที่ยูเครนนะคะก่อนหน้านี้ที่เพิ่งจะออกกฎหมายใหม่ในการเพิ่มโทษความผิดสำหรับคนที่หนีทหารแล้วก็ลดอายุชายชะกันที่มีสิทธิ์ถูกเกณฑ์ทหารจาก 27 ปีเหลือ 25 ปีนะคะล่าสุดนี้เดมิโตร คุเลบารัฐมนตรีต่างประเทศของยูเครนออกแถลงการว่าจะมีการใช้คำสั่งมาตรการใหม่เพื่อให้เป็นการปฏิบัติกับชายยูเครนขณะเดียวกันยังบอกด้วยว่าชายหนุ่มวัยเกณฑ์ทหารที่ไปต่างประเทศมันสะท้อนแล้วก็บ่งบอกว่าไม่ได้มีความเป็นห่วงเป็นใยความอยู่ร้อนของประเทศชาติทั้งนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยสถานทูตจะมีการงดให้บริการกงสุลแก่ชายชาวยูเครนที่อยู่ในต่างแดนเว้นแต่ว่าจะเป็นไปเพื่อการช่วยเหลือเพื่อให้กลับบ้านเท่านั้นถ้าไปดูข้อมูลนะคะฐานข้อมูลของ Eurostat มีการประเมินว่านับตั้งแต่ถึงสิ้นเดือนมกราคมมีชาวยูเครนราว4,300,000 คนเนี่ยไปอยู่ที่ยุโรปแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นวัยผู้ใหญ่ประมาณ 860,000 คนด้วยกันซึ่งเอกสารที่มีการเผยแพร่โดยสื่อยูเครนนี้นะคะระบุว่ากระทรวงการต่างประเทศของยูเครนเริ่มระงับบริการกงสุลแก่ชายชาวยูเครนที่อายุตั้งแต่ 18 ปีถึง 60 ปีแม้ว่าเรื่องนี้ยังไม่ได้มีการยืนยันชัดเจนจากรัฐบาลเองก็ตามนะคะส่วนเรื่องของความช่วยเหลือทางด้านของเดมิโตร คุเลบาเนี่ยมองว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยเรื่องของความช่วยเหลือนั้นก็จะต้องมีรอทางด้านของสหรัฐอเมริกาและก็รวมไปถึงเรื่องของชาติยุโรปด้วยซึ่งก็สอดคล้องกันกับที่ผู้นำของสหราชอาณาจักรมีการประกาศแพ็กเกจความช่วยเหลือครั้งใหม่ให้กับยูเครนไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธโจมตีป้องกันภัยทางอากาศ 1,600 ลูกรถทหารรวมถึงยานเกราะกว่า400 คันกระสุนปืนเล็กเกือบ4 ล้านนัดแล้วก็เงินช่วยเหลืออีกประมาณ500 ล้านปอนด์ด้วยกันค่ะครับคือตอนนี้เนี่ยฝั่งยูเครนนั้นก็คือพยายามที่จะบีบให้คนที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยนะโดยเฉพาะผู้ชายอายุ18 ถึง 60 ปีนั้นเนี่ยกลับไปเป็นทหารเพื่อไปสู้รบนะฮะนั่นก็คือสิ่งที่บอกว่าพวกเขาจะไม่บริการกงสุลให้กับคนที่อยู่ต่างประเทศในทุกสถานทูตของยูเครนที่มีอายุ18 ถึง 60 ปียกเว้นว่าต้องการเดินทางกลับประเทศอันนี้ให้บริการนะฮะเพื่อที่จะต้องการให้กลับไปเป็นทหารนะครับในขณะที่ความเคลื่อนไหวหนึ่งที่น่าสนใจนั้นก็คือเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาทางด้านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐนั้นก็มีการผ่านร่างกฎหมายฉบับหนึ่งนั่นก็คือกฎหมายในการที่จะบีบให้บริษัทByteDanceซึ่งเป็นบริษัทของจีนหรือว่าเป็นบริษัทแม่ของ TikTok นั้นเนี่ยจะต้องขายหุ้นทั้งหมดในสหรัฐอเมริกาเนี่ยให้กับนักธุรกิจของสหรัฐอเมริกานะครับเพื่อที่จะบอกว่ามันไม่ถูกครอบงำโดยรัฐบาลจีนนะครับซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยทางด้านประธานาธิบดีอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับซึ่งเป็นผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐจากพรรครีพับลิกันก็ออกมาบอกเนี่ยครับว่าประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐนั้นกำลังผลักดันให้มีการแบน TikTok และก็จะเป็นตัวการหรือหากมีการแบนโดยเรียกร้องให้โหวตเตอร์ใส่ใจในเรื่องนี้ด้วยผู้สื่อข่าวมองว่ารายงานข่าวเรื่องนี้เนี่ยบอกว่าสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐนั้นผ่านร่างกฎหมายร่วมกัน2 พรรคด้วยคะแนนเสียง360 เสียงต่อ58 เสียงเมื่อวันที่20 เมษายนที่ผ่านมาจะทำให้บริษัทByteDanceจากจีนนั้นเนี่ยมีเวลาเพียง9 เดือนในการขายกิจการ TikTok ในสหรัฐไม่เช่นนั้น TikTok ก็จะถูกแบนซึ่งร่างกฎหมายดังกล่าวก็ถูกส่งไปยังวุฒิสภาหากผ่านการพิจารณาโจไบเดนก็จะลงนามและก็มีผลบังคับใช้โดนัลด์ทรัมป์นั้นก็เลยโพสต์
ข้อความบนแพลตฟอร์ม Truth Social นะครับเป็นแพลตฟอร์มของเขาเองนะครับบอกว่าไบเดนเนี่ยเป็นตัวการในการแบน TikTok เขาเป็นคนที่ผลักดันให้ปิดตัวลงและจะทำเพื่อช่วยเหลือเพื่อนฝูงก็คือ Facebook ให้รวยขึ้นแล้วก็ครองตลาดมากขึ้นจากนั้นโดนัลด์ทรัมป์ก็เรียกร้องให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งวัยรุ่นหนุ่มสาวซึ่งเป็นส่วนสำคัญของฐานเสียงผู้ใช้ TikTok เนี่ยพิจารณาท่าทีของประธานาธิบดีโจไบเดนในวันเลือกตั้งอย่างไรก็ตามเนี่ยสมัยที่โดนัลด์ทรัมป์นั้นเป็นประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เองก็พยายามที่จะแบน TikTok แล้วก็ WeChat ของจีนด้วยเหตุผลด้านความมั่นคงแห่งชาติแต่ว่าถูกศาลนั้นขัดขวางเอาไว้ครับพูดถึงสหรัฐอเมริกานะคะนอกจากประเด็นเรื่องของการแบน TikTok หรือว่าร่างกฎหมายแล้วเนี่ยอีกหนึ่งประเด็นที่ถูกถกเถียงมาตลอดก็คือเรื่องของกรณีการพกอาวุธปืนจะเห็นว่าที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยมีประเด็นเรื่องของกราดยิงเกิดขึ้นนะคะอย่างที่รัฐเทนเนสซีที่มีการกราดยิงแล้วก็ทำให้สสของริพับลิกันรวมไปถึงเดโมแครตนั้นมีการถกเถียงกันในสภาคือเขามองแบบนี้ว่าอย่างริพับลิกันมองว่าต้องมีการผลักดันเรื่องของอาวุธปืนเพื่อให้คุณครูเนี่ยสามารถที่จะพกอาวุธปืนได้ในการตอบโต้เหตุกราดยิงที่เกิดขึ้นคนที่เสนอกฎหมายเนี่ยเขาก็มองแบบนี้ว่าอาจจะช่วยยับยั้งการก่อเหตุแต่คนที่คัดค้านเนี่ยมองว่าการพกปืนในโรงเรียนนั้นมีแนวโน้มจะนำไปสู่การก่อเหตุยิงโดยไม่ได้ตั้งใจปรากฏว่าเมื่อวานนี้นะคะมีการถกเถียงถึงประเด็นเรื่องนี้แล้วที่สุดแล้วสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งรัฐเทนเนสซีของสหรัฐอเมริกาผ่านร่างกฎหมายที่อนุญาตให้ครูสามารถพกปืนที่โรงเรียนได้ร่างกฎหมายนี้ผ่านความเห็นชอบด้วยคะแนนเสียง68ต่อ28เสียงแล้วก็ภายใต้ร่างกฎหมายนี้นะคะบุคคลใดก็ตามที่ต้องการพกปืนแบบปกปิดในโรงเรียนจะต้องผ่านการฝึกอบรมด้านการป้องกันความปลอดภัยอย่างน้อย40ชั่วโมงค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมรวมไปถึงอาวุธปืนผู้ฝึกอบรมนั้นจะต้องมีการชำระเองและจะไม่มีการเปิดเผยตัวตนของครูหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่มีการพกอาวุธปืนฝ่ายบริหารของโรงเรียนนั้นต้องอนุมัติให้บุคคลสามารถพกพาปืนได้และผู้นำหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายในท้องถิ่นต้องได้รับแจ้งถึงตัวของผู้ที่พกอาวุธปืนด้วยอันนี้ก็คือเป็นร่างกฎหมายที่เกิดขึ้นเฉพาะที่รัฐเทนเนสซีของสหรัฐอเมริกาค่ะครับก็ที่เทนเนสซีนะฮะก็อนุญาตให้ครูพกปืนได้นะคุณผู้ชมครับเรื่องของการพกปืนในสหรัฐอเมริกานั้นเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับมันนำมาซึ่งเรื่องของเหตุกราดยิงเนี่ยบ่อยขึ้นถี่ขึ้นนะฮะแต่ดูเหมือนว่าสหรัฐอเมริกานั้นก็ถลำลึกไปเรื่อยๆนะฮะก็คือแทนที่จะระงับเรื่องของการพกปืนในทุกกลุ่มคนอายุหรือว่าการอนุญาตให้คนเนี่ยพกอาวุธเนี่ยนะครับก็คือลดเรื่องตรงนี้ไปเนี่ยกลับกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยอนุญาตเพิ่มไปเรื่อยก็เลยทำให้คนเนี่ยเข้าถึงอาวุธปืนมากยิ่งขึ้นนะครับก็ดังนั้นก็คงไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมในสหรัฐอเมริกานั้นมีเหตุกราดยิงกันต่อเนื่องในทุกสัปดาห์นะครับคุณผู้ชมครับในเรื่องของสหรัฐอเมริกานั้นก็ยังมีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้เราเคยนำมาเล่ากันในรายการนะครับกรณีที่โจไบเดนนั้นเนี่ยพยายามที่จะเล่าเนี่ยนะครับถึงลุงของตัวเองบอกว่าลุงของตัวเองนั้นเนี่ยเสียชีวิตในสมัยสงครามโลกนะครับแล้วก็ลุงของตัวเองนั้นเป็นทหารอากาศเป็นคนขับเครื่องบินแล้วอาสาที่จะขับเครื่องบินเนี่ยนะครับไปที่แถวปาปัวนิวกินีเครื่องบินไปตกพอเครื่องบินตกเนี่ยหาศพก็ไม่เจอก็บอกว่าถูกคนปาปัวหรือว่าคนที่เป็นมนุษย์กินคนเนี่ยเอาไปกินนะเอาไปกินเรียบร้อยปรากฏว่าเรื่องนี้ล่าสุดครับเจมมาราเป้ผู้นำปาปัวนิวกินีออกมาตอบโต้นะครับเกี่ยวกับเรื่องเล่าของประธานาธิบดีโจไบเดนนี่แหละที่บอกว่าลุงของเขาถูกมนุษย์กินคนในปาปัวนิวกินีจับไปกินนะครับนายกรัฐมนตรีของปาปัวนิวกินีบอกว่าบางครั้งคนเราเนี่ยมันก็มีช่วงเวลาของความสับสนนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศเนี่ยนะครับซึ่งก็แข็งแกร่งกว่าช่วงเวลาที่พร่ามัวก็บอกแบบนี้ซึ่งทางด้านในส่วนของผู้นำปาปัวนิวกินีอย่างเจมมาราเป้ผู้นั้นเนี่ยก็บอกว่าสิ่งที่โจไบเดนเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับทุกครั้งเนี่ยเขาเจอกับประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ย4 ครั้งมักจะชื่นชมยกย่องปาปัวนิวกินีเสมออีกทั้งไม่เคยมีการกล่าวถึงมนุษย์กินคนที่เกี่ยวข้องกับประเทศของปาปัวนิวกินีเลยแต่มีประเด็นสำคัญอยู่อย่างเช่นการกำจัดวัตถุระเบิดที่ยังไม่ระเบิดในสงครามโลกครั้งที่2ซึ่งถือเป็นหนึ่งในปัญหาอันตรายของเกาะแต่ว่าเรื่องในอดีตเรื่องราวเกี่ยวกับมนุษย์กินคนในเผ่าเล็กๆบนพื้นที่ห่างไกลของปาปัวนิวกินีก็เคยได้รับการบันทึกไว้เป็นหลักฐานแต่ประเทศนี้พยายามกำจัดภาพลักษณ์ที่ล้าสมัยมานานหลาย10 ปีแล้วก็นี่แหละครับอยู่ๆก็ไปกล่าวหาเขาว่าเครื่องบินนั้นเนี่ยถูกยิงตกแล้วก็ถูกนำร่างเนี่ยไปกินก็เลยสร้างความไม่พอใจให้กับทางด้านผู้นำปาปัวนิวกินีบอกว่าโจไบเดนก็เป็นแบบนี้แหละบางครั้งอยู่ในช่วงเวลาอันสับสนซึ่งนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผู้นำสหรัฐนั้นเนี่ยมีอาการลักษณะแบบนี้ครับ